สำหรับในวันนี้ผมจะมาสอนการบูลีนแล้วก็การคลีนอัพนะครับเพื่อใช้งานกับ Sub-D Modifier โดยขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมันก็จะเหมือนกับบทเรียนก่อนๆที่ผมเคยสอนนะครับอันดับแรกผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1อันนะครับแล้วก็ทำการสเกลในแกน x แล้วก็ในแกน z ให้ได้ประมาณนี้นะครับสเกลให้ได้ประมาณนี้แล้วก็ apply scale ไปนะครับหลังจากนั้นผมก็เอาลูกบาศก์ขึ้นมา1อันนะครับขยับมันขึ้นมาข้างบนแล้วก็สเกลขึ้นมานะครับพอสเกลเสร็จก็ apply สเกลไปนะครับแล้วก็เลือก edge ทั้ง4มุมเลือกทั้งหมดเลยกด A เลือกทั้งหมดแล้วก็ Ctrl B เพื่อ bevel นะครับพอ bevel เสร็จกด C นะครับC เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาผมจะใช้กด3ของ Machine Tool ในการ Clean Up เส้นนะครับผมจะขยับมันออกมาสักหน่อยก็สเกลมันลงมานะครับหลังจากนั้นผมเปิด Wireframe แล้วก็เลื่อนมันลงมาให้ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นผมจะแยกส่วนนี้ออกมานะครับเป็นอีกอ็อบเจกต์หนึ่งแล้วก็ทำการปิดเฟสตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับปิดเฟสไปเมื่อเราปิดแล้วนะครับเราจะทำการบูลีน2อันนี้ก่อนนะครับโดยเราจะใช้เป็นคำสั่ง union นะครับอันนี้ผมใช้ hard off นะครับเสร็จแล้วเรา apply ไปนะครับแล้วตรงนี้ผมก็ใช้บูลีนแบบ different นะครับแล้วก็ apply ไปอีกทีหนึ่งเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้แล้วแต่แล้วเนี่ยถ้าเราจะใช้ Sub-D Modifier นะครับเราต้องมาเก็บ Topology ก่อนซึ่งถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีพวก Support Edge นะครับวิธีการเก็บนะครับรูปทรงตัวนี้เนี่ยง่ายมากไม่มีแทบไม่มีอะไรเลยอันนี้ผมจะใช้ Nsoft นะครับเป็นแอดออนตัวใหม่ของ TMC นะครับมาช่วยในการเก็บเส้น
พอเราเก็บเส้นได้แล้วนะครับเราก็ผมจะเริ่มทำการต่อเส้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะ insert มันเข้ามาแล้วก็ extrude ออกไปนะครับแล้วก็ insert อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ extrude มันออกไปทำให้รูปทรงมันดูมีอะไรเพิ่มขึ้นนิดนึงเวลาวางกริดฟิลเนี่ยพยายามให้จุดตัดมันตรงกับ World Origin นะครับโอเคผมจะใช้ Nsoft ต่อตัว Nsoft ที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ฟังก์ชันตัวนี้ Project Loop โอเค Project Loop เป็นอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะโปรเจกต์เส้นให้แล้วก็ผมก็โดยเส้นที่จะโปรเจกต์เนี่ยมันจะอยู่ที่ตามวิวที่เรามองนะครับนี้ผมก็ซิมมาไทเอานะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเลือกลูปตรงนี้แล้วก็ใช้โปรเจกต์ลูปแทนที่เราจะมาค่อยๆต่อทีละเส้นเนี่ยผมก็ใช้ Add on ช่วยให้ Workflow มันเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็เพิ่มลูปคัทเข้าไปนะครับที่สิ่งที่ดีหนึ่งของ Nsoft นะครับมันจะมีฟังก์ชันตัว Hard Loop Cut มันจะเป็นอย่างนี้คือปกติเนี่ยเวลาถ้าเราเพิ่ม Loop Cut เนี่ยถ้าตรงไหนเนี่ยที่มันไม่เป็นควอดนะครับมันจะเพิ่มไม่ได้รอบหนึ่งแต่ถ้าผมใช้ Hard Loop Cut เนี่ยมันจะเพิ่มได้แต่ว่าอันเวอร์ชันตอนนี้เนี่ยมันเพิ่มได้แบบว่าทีละเส้นมันเลือกเพิ่มเส้นไม่ได้นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้โอเคตรงนี้ผมก็ใช้โปรเจกต์ลูปเหมือนเดิมอันนี้เป็นข้อดีอย่างที่ผมบอกนะครับในการใช้ Add on เนี่ยมันก็จะช่วยให้ Workflow เราเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ
แต่ตัวเราเองเนี่ยต้องมีความรู้เรื่อง Topology ด้วยซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากที่ผมเน้นย้ำตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้เรื่อง Topology แล้วเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับหลังจากนั้นเราจะมาเลือก Sharp Edge นะครับเราดูตรงไหนอยากให้คมเราก็เลือกเอาไว้นะครับแล้วผมจะมาใช้คำสั่ง offset นะครับของ nsoft offset ของ nsoft เนี่ยมันก็เหมือนกับเรา bevel นะครับแต่เพียงแค่ว่าไอ้ตัว bevel เนี่ยคำสั่ง bevel เนี่ยเราต้องมานั่งปรับเซตอะไรเองทั้งหมดแต่ถ้าเราใช้ของ nsoft เนี่ยคือมันจะเซตค่าให้เป็น segment 2คือเขาทำให้มาเพื่อเป็น support edge โดยเฉพาะเราไม่ต้องไปปรับค่าแล้วไอ้ค่าของ offset ใน add-on nsoft เนี่ยจะไม่ไปยุ่งกับตัว bevel ปกตินะครับเราก็ปรับได้แล้วพอเราปรับได้แล้วเนี่ยตรงนี้แก้ Topology ตรงนี้นิดหนึ่งโอเคแล้วก็เพิ่ม loop cut เข้าไปอีกนะครับพยายามกระจาย edge ให้มันเท่าๆกันประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็คอนโทรล2ใส่ sub demodifier เข้าไปนะครับแล้วก็ shade smooth โอเคแล้วเราก็มาเช็คตรงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยอันนี้จะมี pinching นิดนึงนะครับอันนี้มันอยู่ที่เราทำตัวเชฟตัวนี้เนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยผมต้องทำเป็นคอร์สแต่ว่ามันเป็นไตพอมันเป็นไตมันจะเป็นอย่างนี้ผมเปิดให้ดูพอเป็นไตมันจะเกิด pinching ตรงนี้นะครับอันนี้มันเล็กเกินไปใส่สัก1ก็พอแล้วอาการ pinching มันจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ยังเห็นอยู่โอเคส่วนตรงนี้เนี่ย topology ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะมีนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากโอเคเราลองเปิด wireframe ดูก็จะเห็นนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการง่ายๆนะครับเวลาเราฝึกเก็บ topology เนี่ยให้เราใช้พวก boolean นะครับมาทำรูปทรงต่างๆแล้วก็ apply modifier ไปหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาไล่เก็บพวกเส้น topology ต่างๆเพื่อให้ใช้งาน SUBD ได้ฝึกอย่างเงี้ยทุกวันละ1ชิ้น2ชิ้นก็ได้นะครับแล้วเราจะได้เข้าใจหลักการของ SUBD modifier ได้ดีขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ